สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำเค้กช็อกโกแลตกันนะคะไม่มีเตาอบนะคะเราจะใช้หม้อนะคะในการอบหม้อใบเดียวก็สามารถที่จะทำขนมเค้กกินง่ายๆที่บ้านได้นะคะสูตรก็ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะเดี๋ยวแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยไปลงมือทำกันเลยค่ะนมจืดค่ะ1 ถ้วยตวงน้ำมันนะคะน้ำมะนาว1 ช้อนโต๊ะแป้งเค้ก1 ถ้วยน้ำตาลไอซิ่งครึ่ง ถ้วยเบกกิ้งโซดาครึ่ง ช้อนชาเกลือ1/4 ช้อนผงฟู1 ช้อนชาผงโกโก้2 ช้อนโต๊ะวานิลาครึ่ง ช้อนชาจากนั้นก็ตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะแล้วก็พักไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะหลังจากนั้นเราก็จะทาน้ำมันนะคะที่พิมพ์เค้กที่เราจะใช้อบนะคะใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะทาให้ทั่วพิมพ์จากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมที่เราผสมไว้อะค่ะตัวเนื้อเค้กแต่หลังจากที่ก่อนที่จะนำมาเทลงพิมพ์นะคะก็ให้เราตะล่อมเพื่อที่จะไล่ฟองอากาศนะคะในตัวเนื้อขนมที่เราพักไว้นะคะจากนั้นก็จะนำมาเทใส่พิมพ์ที่เราทาน้ำมันไว้แล้วนะคะเหลือพื้นที่ไว้เพื่อที่จะให้เขาขึ้นฟูด้วยนะคะใส่ประมาณครึ่งหนึ่งของพิมพ์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวตัวขนมเราก็จะขึ้นฟูเนาะหลังจากที่เทส่วนผสมนะคะลงไปในพิมพ์เรียบร้อยแล้วเราก็จะเคาะนะคะเพื่อที่จะไล่ฟองอากาศเคาะป๊อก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 ลงที่โต๊ะนะคะเพื่อที่จะไล่ฟองอากาศเนื้อขนมของเราก็จะมีความเนียนขึ้นนะคะหลังจากนั้นเราก็นำหม้อไปตั้งไฟนะคะอันนี้ใช้เป็นเตาแก๊สนะคะเปิดไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะแล้วก็วอร์มหม้อไว้นะคะประมาณ 4-5 นาทีพอหม้อร้อนเรียบร้อยแล้วแล้วก็นำขนมที่เราเทใส่พิมพ์อะค่ะลงไปในหม้อเลยเราใช้ตะแกรงรองหม้อก่อนนะคะเพื่อที่ไม่ให้พิมพ์ไหม้เนาะหลังจากนั้นเราก็จะใช้เวลานึ่งนะคะประมาณ 35-40 นาทีนะคะพิมพ์ขนาดนี้ใช้เวลาประมาณนี้ก็สุกแล้วนะคะนี่เรียบร้อยแล้วค่ะขนมของเราก็สุกเรียบร้อยวิธีทำง่ายๆนะคะลองไปทำดูเลยสำหรับคนที่ไม่มีเตาอบนะคะเราก็สามารถมีขนมเค้กกินได้ง่ายๆนะคะมีแค่หม้อใบเดียวแค่นั้นเองเราก็สามารถที่จะอบขนมได้สูตรนี้ใช้นึ่งก็ได้นะคะใช้แบบวิธีอบหม้ออย่างนี้ก็ได้
ง่ายๆเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ